สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลุลาชาแนลนะคะ ก็มาอยู่จุดสูงสุดนะคะของภูทับเบิกความสูงจากระดับน้ำทะเล 1,667 เมตรนะคะเขตอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าค่ะมาดูกันค่ะเพื่อนๆด้านหลังจะเป็นอะไรนะคะนี่เลยโค้งตัว S นะคะโค้งตัว S ตอนนี้หมอกกำลังขึ้นมาค่ะหมอกกำลังลอยอ้อยอิ่งขึ้นมานะคะได้ยินเสียงจักรจั่นไหมคะนี่ก็จะเป็นถนนทางขึ้นค่ะตรงนี้ก็จะเป็นหมอกเลยมาแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะคะที่สวยมากๆนะคะถ้าไม่มีหมอกเราก็จะมองเห็นด้านล่างชัดเจนนะคะจริงๆตรงนี้อากาศเย็นสบายมากค่ะเพื่อนๆทั้งที่มีแดดออกนะคะทั้งที่จะมีแดดออกนะคะแต่มันก็ยังมีความเย็นนะคะเห็นไหมคะกะหล่ำปลีจากภูทับเบิกค่ะก็สวยสดนะคะตรงนี้ก็เป็นทางเข้าอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องลุลาชาแนลด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะคะ